โอ้โหเสาไฟฟ้ารั่วไปเลยไม่ต้องทำอะไรกินแล้วตอนนี้ดูสิตกขนาดนี้จะทำอะไรได้ใส่ชุดจะตัดหญ้าตั้งแต่เช้าโอ้ยคนเอ้ยไม่แรงให้กันเลยนะโอ้ยทุเรียนค่อยก็จะเขียวตายหมดแล้วไม่เจอแดดเลยมีแต่โคนดูวันไหนเชื้อราจะขึ้นต้นโอ้โอ้ยตกบันไลประเทศไทยที่นี่จังหวัดระนองฝน8แดดไม่มีนะครับ